กันจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะคะ วิธีการก็คือเข้าไปที่ช่องดิสตูดิโอกด Subscribe สีแดงแล้วก็กดรูปกระดิ่งแบบนี้จะได้ไม่พลาดเวลาที่เราอัปเดตคลิปใหม่ๆ